En Ray Canto Pinis, por primera vez tuvimos la oportunidad de entrevistar al elenco de una serie GL. Hemos platicado con Opon, Min, Nikki, England, Ploy y Pufai, protagonistas de Shades, una serie que nos enganchó desde el primer episodio gracias a su historia intensa y a la gran química de cada una de sus parejas. La serie sigue la historia de 6 estudiantes y una profesora de una de las escuelas femeninas más elitistas de Tailandia. Entre secretos, escándalos, romance y una revolución digital, Shades nos mantiene al borde del asiento en cada episodio. Si todavía no la han visto, pueden disfrutarla en el canal oficial de FRT Entertainment en YouTube. Ahora sí, comencemos. Hola a todos, bienvenidos a Ray Canto Pinis. Hoy estamos muy emocionadas porque tenemos una nueva entrevista. Por primera vez tenemos a invitada al cast de una serie GL. Ellas forman parte del elenco principal de la serie Shades, una producción que nos cautivó con su historia intensa, sus personajes y la increíble química de cada una de sus parejas. Estamos muy felices de poder conversar con ellas y conocer más sobre su experiencia en este proyecto. Pero antes de comenzar, dejemos que ellas mismas se presenten. We are from Shades. I'm Mint and play as Sophie. Hello, I'm Opa and play as Amy. Hello, I'm England and play as Ern. Hello, I'm Nikki. I'm play as Bill. Hello, I'm Ploy and play as Nano. Hello, I'm Pufai and play as Jane. You can say, ¿qué onda? Ray Canto Pinis. ¿Qué onda? ¿Qué onda? Okay. ¿Qué onda? What Ray does it Canto mean? Pinis. Oh, okay. Yes, ¿qué onda? Is like, ¿Qué onda? Kinda. It's kind of say in Mexico specifically, it's like hello or what's up. Okay. Got it. Okay. We are gonna start with the first question, and Okay. it's for most of you, it's the first time that you act. So, how do you feel when you received this opportunity, and what did you learn from this experience? คือสำหรับพลอยอ่ะรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ FRT ให้โอกาสนี้มา แต่ก็แอบกลัวนิดนึงเพราะว่ากลัวว่าตัวเองอาจจะทำได้ไม่ดีแบบกดดัน เพราะว่าก็จะมีมิ้นท์มีโอปอที่แบบเคยแสดงมาก่อนแล้วคือทั้งสองอ่ะเล่นกันดีมาก มีพี่มุกอีกก็แอบกดดันแล้วก็กลัวว่าตัวเองอ่ะจะทำได้ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอได้ลองทำแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากแบบแล้วก็มีคนชมพวกเราทุกคนเลยว่าแบบไม่อยากเชื่อว่านี่คือเรื่องแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชื่นใจค่ะก็สำหรับปุ้ยฝ้ายก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วกันที่ผู้ใหญ่ใจดีที่ผู้ใหญ่มาเอ็นดูพวกเราคือเป็นเกียรติมากที่ผู้ใหญ่เอ็นดูพวกเราแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นบทบาทนี้กับเพื่อนๆทั้ง6คนแล้วก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยใช่ก็ซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่ได้เห็นถึงความสามารถได้แสดงอะไรใหม่ๆออกมาจากตัวเราเองละกันเหมือนแบบเราได้เล่นซีนที่แบบท้าทายตัวเราเองมากยิ่งขึ้นทำให้แบบรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแฮปปี้มากๆกับบทนี้แล้วก็กับเพื่อนๆในซีรีส์เรื่องเชดด้วยเพราะว่าบทของแต่ละคนคือแบบมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากเลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ท้าทายของพวกเราทุกคนเลยค่ะสำหรับหนูรู้สึกมีความสุขที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับเพื่อนๆทุกคนเลยแบบไม่ใช่แค่6คนนี้แต่คือแบบทุกคนในเรื่องจริงๆเพราะว่าทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็เรามีอะไรเราช่วยสอนช่วยแนะนำกันตลอดแบบมันไม่ใช่แค่เรามาเล่นซีรีส์แต่มันเหมือนแบบเราได้เจอสังคมที่เราขาดหายไปเราไม่มีแล้วเราได้มาเจอตรงนี้จริงๆใช่มีความสุขมากๆ
สำหรับอิงแลนด์นะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากๆ ซึ่งก็ไม่คิดว่าในชีวิตนี้เราจะได้มาลองทำก็รู้สึกแบบดีใจนะแล้วก็พอลองทำจริงๆ ก็รู้สึกสนุกกับมันเหมือนกัน แม้ว่ามันจะแบบมีช่วงที่แบบเหนื่อยบ้าง แต่แบบพอมาได้เจอเพื่อนๆที่แบบว่าก็มีความแบบเฮลฮาวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความสนุกสนานเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมีโพซิทีฟอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากแบบไปต่อ ครับก็สำหรับนิกกี้เรียกว่าเป็นอะไรใหม่ๆแล้วกันค่ะเพราะว่าแล้วก็นอกจากอะไรใหม่ๆก็รู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่เรียกร้องและโหยหามาโดยตลอด เพราะว่าก่อนหน้านี้เราแบบเคยมีไปขอว่าแบบอยากลองแสดงบ้างแต่ว่าก็ไม่เคยได้รับโอกาสอะไรเลยใช่ค่ะแล้วก็ในที่สุดก็เฮ้ยได้ทำแล้วก็เลยรู้สึกว่าดีใจจังเลยแล้วก็แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในระหว่างการแสดงก็เป็นความรู้สึกใหม่ๆมากๆค่ะที่ มันไม่เคยมันคือสิ่งที่เราไม่เคยทำอ่ะก็เลยแบบเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ค่ะ ชอบแล้วก็อยากลองทำอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆค่ะ And the second question is, what was the biggest challenge of portraying your character? ก็ถ้าสำหรับความท้าทายสำหรับตัวละครนะคะอิงรู้สึกว่าแรกๆแอบรู้สึกท้าทายกับบทการร้องไห้ที่ต้องรู้สึกว่าเหมือนเป็นการโดนกลั่นแกล้งเพราะว่าไม่รู้ว่าความรู้สึกที่แบบเป็นการโดนกลั่นแกล้งแล้วต้องร้องไห้แบบนั้นมันรู้สึกยังไงแต่ว่าเราก็แบบแบบมีคนแบบช่วยคอยวิวคอยดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันออกมาโอเคอะไรอย่างเงี้ยงั้นเราพูดในมุมมองของคู่เราบ้างดีกว่าว่าแบบเราท้าทายอะไรในคู่ของเรา เพราะว่าโอปอลกับมิ้นท์เนี่ยเป็นเรื่องแรกที่มาลงสนาม NC เลยแล้วก็ท้าทายแล้วก็ยากนะ เรารู้สึกว่ายาก เรามีบทที่ท้าทายในด้าน NC ด้วย แล้วก็ด้านการทะเลาะกันอะไรอย่างนี้กับคุณแม่และปัญหา อันนี้จะเป็นสิ่งที่ท้าทายในระหว่างคู่หนูกับมิ้นท์ ส่วนของเราพลอยกับปุ้ยฝ้ายนี่คิดว่าน่าจะคิดตรงกันคือการปะทะมันจะมีฉากที่เราปะทะกันเยอะเถียงการมีการแบบทะเลาะเหมือน argument เราต้องใช้แบบเขาเรียกว่าคือเราก็กลัวกันแหละหมายถึงว่าตอนที่เราแบบปะทะกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกกลัวแต่มันก็ต้องใช้ความกล้าระดับหนึ่งก็รู้สึกว่าด้านนี้มันท้าทายสำหรับตัวเรามาก ใช่มีการทะเลาะกันเยอะมากแบบ we are fight a lot ก็น่าจะเป็นในเรื่องภาษาต่างประเทศค่ะที่แบบเป็นภาษาที่เราไม่เคยคิดที่จะเรียนหรือจะพูดเลยอะไรเงี้ยแบบมันแบบไกลตัวมากๆแต่ว่าแบบพอได้ลองเวิร์กช็อปได้ลองจำบทก็เราก็ทำได้นี่หว่าอะไรอย่างงี้ใช่แต่ก็ท้าทายมากๆเช่นกันครับ Next question is more to yourself and your character. So, what advice would you give to your character? ถ้าสมมติเป็นตอนนี้ ถ้าในตัวของฉันเองนะนี่รู้สึกว่าเรื่องดำเนินมาตอนนี้อยู่ใน YouTube เนี่ยค่อนข้างจะโค้งสุดท้ายแล้ว นี่อยากบอกกับตัวละครเจนว่าขอบคุณนะที่พาให้เรื่องดำเนินได้มาถึงทุกวันนี้ใช่ส่วนตัวของพลอยพลอยจะบอกนาโนไปรวมๆแล้วกัน เพราะตัวนาโนพลอยรู้สึกว่ายังเด็กและมีความคิดบางอย่างที่ยังผิด แค่อยากให้ลองฟังคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอย่าคิดถึง Be more kind to herself. อยากบอกเอมมี่ว่าให้ลองกลับไปถามตัวเองอีกครั้งแบบไปอยู่กับตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็จะได้เลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการสักทีไม่ใช่แบบว่าเยอะแยะไปหมดนึกก็งงเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเอมมี่มันต้องการอะไรอาจจะต้องการความรักแต่ว่าก็ต้องแบบไปแยกแยะอะไรหลายๆอย่างนิดนึงให้คนอื่นเขาไม่รู้สึกว่าเขาโดนผลกระทบตรงนี้ คำแนะนำที่อิงอยากให้ก็คืออยากให้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองในเรื่องของการหาเงิน คือถ้าสมมติว่าเราไม่สบายใจกับการที่เราต้องไปทำอะไรแบบนั้นก็ควรที่จะออกมาได้แล้วอะไรเงี้ยแม้ว่ามันจะได้เงินก็จริงแต่ถ้าเราไม่สบายใจก็อย่าไปฝืนทำอันนี้คือสิ่งที่อยากบอกเลยสำหรับนิกกี้ถึงเบลก็อย่างแรกคงเป็นความรู้สึกที่ว่าดีแล้วที่ฟังคำแนะนำของฟูนลินบ้างแบบไม่ว่าจะเรื่องสูบบุหรี่หรือทำตัวให้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกก็คือแบบโลกใบนี้มันกว้างใหญ่มากเพราะฉะนั้นเรียนรู้มีเวลาเรียนรู้อีกเยอะค่ะ Let's talk about the couples of the history. So, what makes each couple unique and special in the story? คู่เราที่แตกต่างคือจะรักกันตั้งแต่แรก
จะเปิดมารักกันมากๆ แต่ดำเนินเรื่องไปยังไงต้องไปรอดู อืม จะเป็นสิ่งที่แตกต่างจากคู่อื่นเยอะที่สุด เห็นด้วยอ่ะ อย่างคู่เราได้ฉายาว่าอะไรนะ Enemy to Lover to lovers ก็คิดว่ามันก็เป็นจุดที่ทำให้คนอยากจะติดตามไปเรื่อยๆอ่ะว่าพวกเราจะเป็นยังไง เริ่มจากการทะเลาะแล้วมันจะไปจบที่รักกันได้ยังไง ใช่ อ่ะของเบลเอิญน่าจะเป็นอันนี้เป็น enemy to lover อันนี้อาจจะเป็น friends to something เพราะว่าไม่รู้ว่ากลายเป็นอะไรใช่เพราะว่าตอนจบก็ไม่ได้เฉลยอะไร ก็มาแนวเพื่อนกันตั้งแต่ตอนแรกเนาะแบบเป็นเพื่อนกันมาตลอดแต่ว่ามันก็มีแบบพลิกล็อกบางอย่างที่มันทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งรู้สึกอะไรสักอย่างต้องไปติดตามดูอีกทีนึงใช่ So the next question is what is your favorite memory from filming together as a cast? อย่างตัวฉันรู้สึกว่าฉันประทับใจทุกโมเมนต์เลย คือไม่ว่าจะซีนไหนก็ตามอ่ะ รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็อยากเก็บโมเมนต์แบบนี้ไว้แบบนานๆเลยไม่อยากที่จะแบบปิดกล้องเลยใช่เพราะรู้สึกว่าการอยู่กับเพื่อนๆในกองอะไรเงี้ยมันมีความสุขมากๆเหมือนพอเราสนิทกันจากใจจริงแบบสนิทกันทุกคนเลยอ่ะมันทำให้เราทำอะไรก็แฮปปี้คิดเหมือนกัน คือพอปิดกล้องไปอ่ะ แล้วแอบคิดถึงนะ แอบคิดถึงแบบบรรยากาศในกอง คิดถึงเพื่อนทุกคน เวลาเข้าซีนกับ เข้าปั้นก็คืออเล็กซิส เข้าซีนกับโอปาใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือโอปาพิรดา ก็รู้สึกแบบคิดถึงแก๊งนี้จังอะไรอย่างเงี้ย จริง คิดถึงเพื่อนๆทุกคน ของมินที่น่าจดจำมินชอบวันกีฬาสีเพราะรู้สึกว่าเหมือนแบบมันคือวันกีฬาสีโรงเรียนจริงๆอ่ะแต่ฟิลลีดก็ไปทำหน้าที่ลีดก็คือแบบไปซ้อมกันตั้งแต่เช้าใช่ไหมก่อนถ่ายนักกีฬาก็ทำหน้าที่ของนักกีฬาและที่เหลือก็คือทำหน้าที่ของตัวเองก็คือทุกคนแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเองรู้สึกวันนั้นคือเหมือนวันกีฬาสีจริงๆ นี่ว่าทุกคนน่าจะมีความสุขเหมือนได้กลับไปเป็นมัธยมอีกรอบเพราะว่าถ้าถามโอปอรู้สึกว่าชอบตอนพักพอพักปั๊บเฮ้ยไปกินข้าวกันแล้วมันเหมือนมอปลายเหมือนย้อนกลับไปอีกครั้งจริงๆไปกินข้าวหยิบน้ำให้ด้วยดิอะไรอย่างเงี้ยนั่งตรงนี้นะน่ารักมากเลยอ่ะชอบตรงนี้อันนี้เห็นด้วยกับตอนช่วงพักคือเหมือนทุกคนเป็นช่วงที่ทุกคนรีแลกซ์เป็นช่วงที่ทุกคนแบบโอ๊ยพักผ่อนจากการแบบเหนื่อยมาลานอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะมีความแบบฟรีของตัวเองชอบมากเหมือนกัน นี่ก็คล้ายๆกับทุกคนรวมกันนั่นแหละแต่ว่าฉันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยแต่ทุกคนพยายามมาคุยกับฉันมากไม่ที่ไม่ค่อยได้คุยกับใครเพราะว่านอนแค่นั้นเลย ชัดเลยแบบเหมือนทุกคนแบบดูตอนแรกเราอาจจะยังเฮ้ยไม่กล้าคุยกันดูไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่แต่ว่าแบบพอหลังจบกล้องคือทุกคนสนิทกันแล้วสนิทกันมากใช่ I would say we can feel the good chemistry, the good relationship you have, like a cast, like friends. Yeah. You have good friendship. Yeah. Now, the last question is, without giving away spoilers, what are you most excited for fans to see in season 2? เราไม่สปอยนะI don't know ถ้าคิดว่าเป็นของโซฟีสิ่งที่ตื่นเต้นถ้าทุกคนดูจบแล้วจะรู้ว่าโหโซฟีคือปุ๊บไปเลยเพราะว่าทุกคนก็ตื่นเต้นกับคาแรคเตอร์ตัวเองในซีซั่น2นะทุกคนก็คืออยากรู้เหมือนกันคิดว่าคงจะมีแบบบทบาทใหม่ๆอะไรที่พลิกล็อกกว่าเดิมเยอะค่ะจริงสุดๆเลยขอแบบเหมารวมแล้วกันนี่คิดว่าซีซั่นแรกของแต่ละคนนะทุกคนเป็นยังไงซีซั่น2มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ อาจจะโตขึ้นการพัฒนาการของเรา คือความคิดอาจจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยก็ได้ไม่ใช่ธงแดงไปกลายเป็นเขียวอาจจะกลายเป็นแดงก็ได้ธงดำไปเลยนะอันนี้ คงดำไปเลย อ๋อได้แดงเป็นขาวเป็นได้หมดไม่รู้ตอนนี้เราไม่สามารถรู้อะไรได้เลยจริงเรายากนิดนึง Well, we will still for you guys. We're still watching for the season 2. thank you So, yeah. We have a little bit surprise for you. We have talked
with some fans, Latin America fans, and we make for you a video for the fans talking for you about the series. We have the subtitles in English, but we can send to you and you guys watching like after the interview and after all this with calm and patience, okay? But we want you to see it. Okay. Hola, soy Demi, les mando un saludo y un fuerte y un abrazo al cast completo. Me encantó la serie, todas estaban muy hermosas. Y quiero decirles que creo que a todos los fans les encantaría ver una segunda temporada. Las amo. Un saludo desde República Dominicana. Adiós. Hello, I'm from Mexico. I'm a big fan of Shades and I want to thank everyone who works on it. I love the series, I love the characters and the beautiful story. I'm really excited for season 2 and I can't wait to see what happens next. Please keep doing your best and we support you from Mexico. Hello, guys. I am Hirling Wayne in the second season. And greetings from Panama. Saludos desde Panamá, chicas. Se les quiere. Hola a todo el elenco de Chades. Quería aprovechar este momento para agradecerles por ser tan dedicadas con la serie. Me encanta su trabajo y cómo expresan cada sentimiento en todas las escenas. Espero con muchas ansias la segunda temporada y poder verlas actuar otra vez. Las quiero mucho. Hola, soy Jimena y les quiero decir que gracias por ser parte de una historia tan hermosa que me hizo reír, llorar, emocionarme y enamorarme de sus personajes. No fue solo una serie, sino una experiencia que guardaré con mucho cariño en mi corazón. Gracias por todo el esfuerzo y amor que le pusieron en ella. Las seguiré apoyando desde México. Las amo. Hi, Jada's cast. I just want to say thank you for doing such a great job with the show. From the very first episode, this series became one of my favorites. You are truly amazing and have such great chemistry on and off screen. I love seeing your Instagram stories and how you connect with each other. Thank you, Mark, for bringing this show to life, and above all, thank you for giving us such a great series and such a great cast. I hope, as international fans, we can support you and all the girls as much as possible. Take care and keep it up, the great work. Love you, Latin America. Thank you. Thank you. We are so appreciate. Thank you so much. I love you all. I really love it. I was here off. Thank you so much. We want to say a little bit more for us. I'm Venezuelan and I love the series too, so I hope the same time the season 2 so fast. And at the same time, girls, you're amazing. Like, thank you so much for the interview that you did today. You did it great. Thank you for your support. For me, I'm from Mexico and I love the series too. I really I love because it's so much drama and your chemistry is amazing, and also excited for the second two. So thank you so much. Thank you so much. Go. Bye. Yes.